มุงผนังอย่างไรให้แข็งแรงและไม่รั่วซึมเดี๋ยวไปดูกันนี้ผมพาทุกท่านมาดูวิธีการมุงผนังเมทัลชีทนะครับเข้ากับตัวผนังคอนกรีตเรามีเทคนิคในการมุงเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วซึมแล้วก็ให้เกิดความแข็งแรงสวยงามด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเราทำกันอย่างไรนะใครสนใจให้เราสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยที่087752132ถ้ามาที่แอดที่ผมแปะลิงก์ไว้ได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปรับชมกันดีกว่าเริ่มต้นเพื่อป้องกันการรั่วซึมระหว่างผนังกับคอนกรีตเราจะใส่แฟชชิ่งชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับหลังจากนั้นถึงจะเริ่มติดตั้งตัวผนังเมทัลชีทยาวตลอดแนวซึ่งก่อนจะติดตั้งผนังนะครับเราก็ต้องยิงตัวแปรผนังเข้าไปก่อนของเราใช้เป็นแปรผนังหนา 1.0 มิลลิเมตรทุกๆระยะ 1 เมตรส่วนการยิงสกรูก็จะใช้การยิงลอนเว้นลอนนะครับสำหรับงานผนังส่วนเทคนิคในการติดตั้งผนังของเราอีกส่วนหนึ่งก็คือกรณีที่เรามีผนังเมทัลชีทยาวนะผมจะใช้เป็นเมทัลชีทยาวตลอดแนวเลยก็คือใช้เป็นแผ่นเดียวในการยิงเลยซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละผู้รับเหมานะครับบางท่านผมเคยเห็นต่างประเทศเขาก็จะใช้ครึ่งหนึ่งก็มีนะครับหรือว่าบางที่ก็ใช้เต็มก็มียังไงถ้าเพื่อนๆมีแนวทางอะไรก็ลองแชร์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับลองมาแชร์เป็นไอเดียกันก่อนที่จะยิงตัวผนังเนี่ยช่างก็จะทำการมาร์กจุดตำแหน่งที่จะยิงสกรูนะเพื่อให้มันยิงแล้วไม่หลุดแนวแปรแล้วก็เป็นแนวตรงเดียวกันแล้วก็เราจะต้องจัดแนวแผ่นนะครับให้มันได้ดิ่งได้ฉากด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่จัดเนี่ยเวลาเรายิงอ่ะบางทีมันจะมีออกเบี้ยวๆนิดๆมันจะไม่สวยงามส่วนตำแหน่งที่มันนั่งอยู่กับตรงแฟชชิ่งนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้นั่งเป็นศูนย์พอดีเป๊ะนะลอยอยู่นิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันเขาเรียกว่าถ้าชนกันเกินไปอ่ะเวลาน้ำมันขังเนี่ยมันจะเกิดสนิมเราก็ให้มันลอยอยู่นิดนึงนะตรงแฟชชิ่งระหว่างผนังปูนกับแผ่นเมทัลชีทเนี่ยก็ผมมองแล้วแต่การออกแบบนะครับแล้วแต่ผู้รับเหมานะก็ถ้าใครทำให้มันอมเลยแน่นอนว่ามันก็ไม่รั่วแน่นอนถ้าทำให้อมเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นรูใหญ่ๆไม่สวยงามมีนกหรือมีสัตว์ตัวใหญ่เข้าไปได้แต่ถ้าเรามีแฟชชิ่งอย่างที่ผมทำแน่นอนว่ามันสิ้นเปลืองนะมันเปลืองขึ้นแต่มันก็เพิ่มความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ป้องกันสัตว์ใหญ่เนี่ยเข้าไปได้ในช่องของระหว่างแผ่นกับตัวผนังคอนกรีตถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ช่องรายการผมนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีแนวทางไอเดียในการทำก็ลองแชร์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะโดยภาพรวมการติดตั้งผนังเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าทุกท่านเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของงานนะเวลาตรวจก็มีหลักๆอยู่ไม่กี่อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือเอาแบบขึ้นมาดูว่าเราเนี่ยต้องใช้ผนังเมทัลชีทสเปคไหนขนาดความหนากี่มิลลิเมตรนะฮะต่อมาก็คือเช็คเรื่องของตัวแปรผนังนะครับว่าแปรผนังใช้สเปคไหนระยะห่างเท่าไหร่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของแฟชชิ่งปิดด้านบนกับด้านล่างนะครับว่ามีหรือเปล่าผมว่า3ส่วนนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับนี่คือวิธีการติดตั้งผนังเมทัลชีทโกดังโรงงานของเรานะครับไงใครชื่นชอบหรือมีไอเดียอะไรก็ลองทักมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนใครสนใจให้เราสร้างโกดังโรงงานนะครับให้เราดูโปรเจกต์โกดังให้เช่านะครับโทรมาได้ครับหรือพี่บ้าน087752132หรือทำมาที่ Line @happy มีบ้านตามที่ผมแปะโลโก้เอาไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ